อนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะเป็นที่คนจะมานะเป็นน้ำพุร้อนนะคะเขาจะเอาไข่นะคะใส่ฉลอมแล้วก็แช่ในน้ำฮ้อนนะคะ ที่นี่เราจะไปตัวเราจะไปแช่ในน้ำแร่ก็ได้นะคะตามมาเลยเจ้ามีที่ชูก่อนนี้ที่ชูมันจะทำมาตอนตอนนี้นะเขากำลังเตรียมไข่นะคะไข่ไก่นะคะเพื่อจะไปหย่อนในน้ำร้อนนะคะมีหลายองศามากเลยนะคะตอนนี้เขากำลังต้มไข่นะคะสามารถเอาไข่ใส่ไปจำนวนเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่กระชอมเนอะแล้วก็แช่ในปริมาณ17นาทีนะคะ70องศาจุด9นะคะแต่ละบ่อจะมีความร้อนไม่เท่ากันนะคะบ่อนี้เขาจะบอกว่าได้17นาทีนะคะวันนี้จะมาปิกนิกกับแม่แล้วก็น้องสาวนะคะนั่งอยู่ตรงนู้นตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ17นาทีเดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะคะโอ้ my god โอเคยูโอเคทำตอนนี้ finish I want to try
free for me Show me. Ơi. good it's same in the egg onsen ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปแจ้น้ำฮ้อนนะคะตีห้องนะคะจะมีห้องส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามราคานะคะ มีนวดไทยด้วยนะคะนวดแผนโบราณ บ่อน้ำแช่เท้า ร้านสวัสดิการห้องอาบน้ำแร่ขนาดนี้แพนเช้งเฮียนะ Okay. Tama na eh. สวยมาก Where have you been? Massage is only 1 hour Ma'am, Tama 9. Good? Good massage. My God. Oh my god. เดินทางวันทางฝั่งนั้นหน่อย เหลืออันนั้นก็ตุ้มๆอ่ะ We need to come back home now. We finish and go to another place for the ตอนนี้เราก็แช่น้ำร้อนเสร็จนวดเสร็จนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะคะ แล้วก็เราจะไปหาอะไรทานหลังจากนั้นก็จะไปที่แม่ทะนะคะจะไปวัด
วัดอะไรนะนี่ที่วัดอะไรนะวัดตันแล้วทำไมพรุ่งนี้เจ้าคะไปถึงเดี๋ยวนี้จะ4 โมงฝ่ายแล้วไปใครตรงนี้ไปเล่นใน2 โมงเดี๋ยวไปใส่วะตะกร้าใคร Oh, it's okay. ไปเลยแกนี่คุณนะ